อย่าเพิ่งเริ่มต้นทำธุรกิจหรือคิดทำโครงการใหม่หากคุณยังไม่ได้ดูคลิปนี้สวัสดีครับผมไพบูลย์ กิจวรุษการประกอบธุรกิจให้ประสบผลสำเร็จหรือการทำโครงการใหม่ๆให้ประสบผลสำเร็จนะครับประกอบไปด้วยหลากหลายปัจจัยมากๆแต่สิ่งสำคัญก็คือหากคุณมีการวางแผนงานที่ดีคาดหวังได้เลยครับว่าผลลัพธ์อาจจะออกมาดีกระบวนการขั้นต้นของการเริ่มโครงการหรือการทำธุรกิจใหม่ๆก็ตามเนี่ยเรียกว่าการทำ feasibility analysis ผมขอเรียกว่าการทำ feas ละกันนะครับซึ่งการทำ feas เนี่ยประกอบไปด้วยหลากหลายมิติมากมายเช่นการวิเคราะห์ทางด้านการเงินหรือเรียกว่าการวิเคราะห์ความเป็นไปได้ทางด้านการเงินการวิเคราะห์ทางด้านการตลาดการวิเคราะห์ทางด้านกฎหมายการวิเคราะห์ทางด้านแรงงานหลากหลายมิติครับซึ่งท่านควรจะต้องมีการวิเคราะห์ความเป็นไปได้ทั้งหลายเหล่านี้ก่อนที่จะเริ่มต้นทำธุรกิจใดๆก็ตามสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะเป็นคลิปแรกที่นำเสนอเรื่องการทำ financial feasibility analysis หรือการวิเคราะห์ความเป็นไปได้ทางด้านการเงินซึ่งเรายังไม่ลงลึกไปถึงการวิเคราะห์ทางด้านการเงินในเชิงลึกเช่นสมมุติว่าวันนี้คุณฝากเงิน100 บาทดอกเบี้ย 10% ใน10 ปีข้างหน้าเนี่ยดอกเบี้ยไป 10% ก็คือน่าจะได้100 บาทก็คือใน10 ปีข้างหน้าท่านน่าจะได้เงิน200 บาทใช่ไหมครับอันที่จริงแล้วไม่ใช่ครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าดอกเบี้ยที่ได้ในแต่ละปีเนี่ยจะมีการทบต้นในปีที่10ท่านไม่ได้เงินแค่200 บาทนะครับมันจะเป็นเงินที่มากกว่า200 บาทนั่นคือมูลค่าเงินในอนาคตในการทำ feasibility analysis สำหรับโครงการใหญ่ๆเนี่ยต้องมีการวิเคราะห์ข้อมูลทางด้าน financial หรือทางด้านการเงินเนี่ยที่ลงลึกในหลากหลายมิติเช่น net present value หรือว่าค่าเงินในปัจจุบันอัตราดอกเบี้ยค่าเสื่อมราคาหรือว่าอื่นๆอีกมากมายนะครับสำหรับคลิปนี้อย่างที่เรียนแจ้งตอนต้นว่าเรายังไม่ลงลึกในการวิเคราะห์ทางด้านเงินเพียงแค่เรามาทำความรู้จักกันก่อนว่า feasibility analysis มีความจำเป็นจากที่ผ่านมานะครับพบว่าการทำ feasibility analysis เนี่ยไม่จำเป็นต้องออกมาสวยเสมอแต่มันเป็นภาพที่ทำให้เราเห็นความเป็นจริงว่าการทำโครงการของคุณเนี่ยมีความเป็นไปได้แค่ไหนชื่อมาเลยแปลว่าการวิเคราะห์ความเป็นไปได้นั่นเองหากผลการวิเคราะห์ออกมาว่าไม่ดีจะทำให้คุณสามารถเตรียมการวางแผนแล้วก็ป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้มากมายเราลองมาดูตัวอย่างง่ายๆกันว่าหากท่านต้องการจะลงทุนเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กๆสัก1 ล้านท่านจะต้องวิเคราะห์อะไรบ้างและท่านต้องรู้อะไรบ้างผมอยากให้ท่านหาข้อมูลมา3ข้อมูลเบื้องต้นก่อนข้อมูลตัวแรกที่ท่านต้องทราบนะครับอันที่1ก็คือข้อมูลราคาขายข้อมูลที่2ก็คือ fixed cost หรือว่าต้นทุนคงที่ข้อมูลที่3ก็คือ variable cost หรือว่าต้นทุนแปรผันนั่นเองมาดูข้อมูลตัวแรกนะครับก็คือราคาขายสินค้าหรือว่าก๋วยเตี๋ยวของท่านนั่นเองมันมีหลายวิธีในการกำหนดราคาขายนะครับวิธีการแรกก็คือการดูว่าท่านต้องการขายให้กับใครราคาเท่าไหร่วิธีที่2ก็คือท่านมาดูเปรียบเทียบราคาคู่แข่งร้านที่อยู่ใกล้ๆขึ้นอยู่กับว่าการทำ market feasibility analysis ของท่านน่ะทำได้ดีเพียงไรตอนนี้ท่านอยากขายที่ราคา100 บาทเพราะว่าของท่านคุณภาพดีราคาเลยสูงตั้งไว้ที่100 บาทครับข้อมูลที่2นะครับที่ต้องการก็คือข้อมูลต้นทุนคงที่ตัวแรกก็คือค่าเช่าร้านท่านอาจจะเช่าสถานที่ที่มีอยู่แล้วมีความพร้อมเลยด้วยต้นทุนราคา 10,000 บาทต่อเดือนหรือหากท่านมีการรีโนเวทร้านปรับปรุงร้านสมมุติว่าใช้เงินไป 600,000 บาทเราตีว่าใน 600,000 บาทร้านที่ท่านลงทุนไปเนี่ยอยู่ได้ประมาณ5 ปีก็เฉลี่ยเดือนละประมาณ 10,000 บาทอันนี้ยกตัวอย่างนะครับต่อมานะครับค่าแรงซึ่งเป็น fixed cost หรือว่าต้นทุนคงที่อีกตัวหนึ่งผมสมมุติว่าท่านใช้เงินเดือนทั้งสิ้น90,000 บาทต่อเดือนอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับหรือวันละ 3,000 บาทต่อมานะครับมาดูต้นทุนแปรผันซึ่งเป็นข้อมูลชุดที่ยากขึ้นหน่อยที่ท่านจะต้องไปหาข้อมูลมายกตัวอย่างเช่นต้นทุนก๋วยเตี๋ยว1 ชามที่ท่านขายเนี่ยด้วยราคา100 บาทท่านประกอบไปด้วยวัตถุดิบอะไรอย่างไรบ้างซึ่งอันนี้เป็นปัญหาของการประกอบธุรกิจรายย่อยหลายๆรายว่าไม่สามารถจะหาต้นทุนวัตถุดิบหรือว่าต้นทุนสินค้ามาได้อันนี้ต้องไปทำออกมานะครับคำว่าต้นทุนแปรผันนะครับหมายความว่าหากท่านมีการขายสินค้าออกไปเนี่ยก็จะมีต้นทุนหรือค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นยกตัวอย่างเช่นในส่วนของต้นทุนก๋วยเตี๋ยว1 ชามเนี่ยหากท่านมีการผลิตก๋วยเตี๋ยวออกมาเนี่ยก็ต้องประกอบไปด้วยวัตถุดิบแต่ละรายการแต่ละอย่างซึ่งหากวันนี้ท่านยังไม่ได้ทำต้นทุนหรือว่าทำมาตรฐานของสินค้าของคุณให้รีบไปทำกันนะครับ
ภาพแรกที่ผมอยากให้คุณเห็นก็คือจุดคุ้มทุนคำว่าจุดคุ้มทุนคืออะไรในแต่ละวันนะครับคุณก็จะมีค่าใช้จ่ายยกตัวอย่างเช่นมีค่าเช่าร้านมีค่าจ้างพนักงานนะครับเกิดขึ้นและทุกครั้งทุกชามที่คุณขายก๋วยเตี๋ยวไปเนี่ยก็จะมีต้นทุนหรือค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นเรามาดูกันว่าจุดคุ้มทุนของคุณคือวันละกี่ชามจากสมการนะครับจุดคุ้มทุนเท่ากับต้นทุนคงที่หารด้วยราคาขายลบต้นทุนแปรผันเพราะฉะนั้นนะครับต้นทุนคงที่ของคุณอยู่ที่วันละ 3,000 บาทหารด้วยราคาขายคือ100ลบด้วย60ก็คือวันละ75ชามต่อวันนั่นหมายความว่าถ้าแต่ละวันคุณขายไม่ถึง75ชามต่อวันคุณก็จะขาดทุนนั่นเองลำดับต่อไปนะครับก็ต้องมาดูกันว่าการวิเคราะห์ความเป็นไปได้ในมุมของด้านการตลาดว่าคุณสามารถจะทำให้ขายได้วันละ75ชามหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวผมขออธิบายในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเรามาดูกันว่ากรณีที่คุณประเมินว่าภายใน2เดือนคุณยังขายของได้ไม่ดีเท่าไหร่เอาเป็นว่าขายได้เท่าที่จุดคุ้มทุนที่ได้คำนวณไว้เพราะฉะนั้นมาดูกันครับว่าคุณต้องเตรียมการสำหรับการเงินเท่าไหร่เบื้องต้นนะครับในส่วนของเงินลงทุนอยู่ที่ 600,000 บาทลำดับที่2นะครับค่าใช้จ่ายคงที่2เดือนก็คือเดือนละ 90,000 บาท2เดือนก็คือ 180,000 บาทข้อมูลที่3นะครับก็คือต้นทุนวัตถุดิบที่คุณขายไปแต่ละวันนะครับที่คุณขายได้ก็คือวันละ75ชามคูณ60วันก็คือ 2.7 แสนบาทรวมเบ็ดเสร็จนะครับภายใน2เดือนที่คุณคาดการณ์กันไว้ว่าอาจจะยังไม่ติดตลาดเนี่ยคุณต้องมีเงินทั้งสิ้น1,50,000 บาทตอนนี้ครับทำให้คุณเห็นภาพชัดๆแล้วว่าหากคุณมีเงินไม่ถึง1,50,000 บาทกับธุรกิจที่คุณวางแผนไว้ตรงนี้เนี่ยอาจทำให้คุณไปไม่รอดหรือว่าอยู่ไม่ได้แน่ๆสำหรับคลิปนี้เนี่ยอย่างที่กล่าวไว้ตอนต้นนะครับมันจะเป็นจุดเริ่มต้นเป็นการจุดประกายความคิดให้คุณเห็นว่าหากคุณมีการวิเคราะห์ที่ดีมีการวางแผนงานที่ดีเนี่ยจะคาดหวังได้เลยว่าความสำเร็จไม่ไกลเกินเอื้อมหากคุณเห็นภาพดังนี้แล้วเนี่ยคุณก็จะสามารถนำไปวางแผนการเตรียมการป้องกันหรือปรับแผนต่างๆได้อย่างเช่นไปปรับราคาขายลงไปปรับราคาต้นทุนวัตถุดิบลงหรือว่าไปลดจำนวนพนักงานหรือว่าไปลดต้นทุนการก่อสร้างลงหรืออาจจะเปลี่ยนโลเคชันในการขายสินค้าของคุณก็ได้อันนี้เป็นภาพที่ทำให้คุณเห็นก่อนที่คุณจะไปทำงานจริงอย่าลืมนะครับอย่าเริ่มต้นโครงการหรือทำธุรกิจใหม่หากคุณยังไม่ได้ทำ feasibility analysis ติดตามรับชมการทำ feasibility analysis สำหรับโครงการใหญ่ๆที่มีการวิเคราะห์ในเชิงลึกกันได้ในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ